بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องนะครับที่มาร่วมละหมาดอิชามาร่วมละหมาดสุนนะตะเราะวีห์จนกระทั่งแล้วเสร็จในค่ำคืนนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเป็นที่ทราบดีนะครับว่าค่ำนี้ตรงกับค่ำของวันที่23นะครับเดือนรอมฎอนก็หวังนะครับอยู่ลึกๆแล้วครับว่าอยากให้เป็นคืนไลลาตุลกอดร์ซึ่งเป็นคืนที่มีผลบุญมีภาคผลตอบแทนให้กับพวกเราอย่างมากมายมหาศาลอย่างน้อยๆนะครับตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรับประกันนะครับไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็คือผลบุญที่จะตอบแทนให้นะครับอย่างน้อยสุดก็คือมากกว่า 1,000 เดือนส่วนพระองค์ทรงประสงค์จะให้มากเท่าไหร่นั้น 1,000 2,000 3,000 วัลลอฮุตะอาลาอาลัมแต่ต่ำสุดนะครับเกรดต่ำสุดเลยก็คือ 1,000 เดือนก็ขอดุอานะครับตามที่เมื่อสักครู่ในดุอากุนูตท่านอิหม่ามก็ขอไปแล้วนะครับว่าอัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนีนะครับท่านขอนะครับมันขอดุอาบทนี้ให้มากๆก็เป็นดุอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรากล่าวเป็นการเฉพาะนะครับในคืนไลลาตุลกอดร์เรื่องหนึ่งที่ได้รับปากกับพี่น้องไว้นะครับในตอนวันนั้นว่าอะไรที่แทนจำปริตนั่นเองนั่นแหละวันเสาร์หรือวันอะไรนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับวันนั้นที่ผมมาเจอก็คือเนี่ยอิหมัมละหมาดวิเตสแบบวันนี้แหละนะครับ2 รอกาตแล้วก็ให้สลามก็ปรากฏว่ามีพี่น้องขึ้นมายืนทำไมอิหมัมยังไม่ขึ้นที่ไหนได้อิหมัมนะครับอ่านตะชาฮุดแล้วก็ให้สลามนะครับบางคนก็รู้ตัวบางคนก็ไม่รู้ตัวขึ้นมายืนพักหนึ่งนะครับแล้วก็กลับลงไปนั่งใหม่ตอนนี้ประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ว่าตอนพี่น้องตักบีรุตุลอิหรอมพี่น้องเนี่ยไป3 รอกาตเดี๋ยวเท่าไหร่นะเนียด3เพราะเราเข้าใจว่าอิหมัมจะละหมาด3 รอกาตก็ข้าพเจ้าละหมาดซุนนะห์วิเตส3 รอกาตเป็นมะมูมแต่ที่ไหนได้อิหมัมล่อแค่2 รอกาตแล้วเนียดไป3ทำยังไงยูซุฟเป็นปัญหาแล้วนะครับมีพี่น้องสอบถามมาเดี๋ยวคืนนี้ฟังในรายการถามตอบจะตอบให้นะจะเล่าเรื่องลักษณะวิธีการละหมาดซุนนะห์วิเตสในกรณีที่เป็น1 รอกอะห์ในกรณีที่เป็น3 รอกอะห์ในกรณีที่เป็น5 รอกอะห์ในกรณีที่เป็น7 รอกอะห์แล้วก็ในกรณีที่เป็น9 รอกอะห์รอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยละหมาดวิเตสสูงสุดจำนวน9 รอกอะห์ใครเคยทำไหมครับ9 รอกอะห์นะครับเรา1 กับ 3นะครับเรา1 กับ 3งั้นเวลาเราคุ้นชินกับการปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดนะพอเปลี่ยนวิธีหรือไปเจอวิธีลักษณะวิธีของการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างจากเรานะครับเราก็อาจจะปฏิบัติไม่ถูกต้องอาจจะงงบ้างเกิดความสับสนบ้างนะครับหรืออาจจะเข้าใจว่าแบบโน้นมันผิดมีของเราถูกอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะเรียนนะครับให้พี่น้องได้เข้าใจตามสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการละหมาดวิเตสนะครับการละหมาดวิเตสเนี่ยพี่น้องเคยฟังอาจารย์นมัดตอบไปแล้วว่ามีหุกมเป็นสุนนะมุอักกะดะห์ถึงแม้จะมีทัศนะของนักวิชาการจำนวนหนึ่งเช่นในมัซฮับของอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ในทัศนะหนึ่งของท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลเข้าใจว่าการละหมาดวิเตสนั้นมีหุกมเป็นวาญิบนะครับแต่ว่าทัศนะที่ถูกต้องก็คือมีหุกมเป็นเพียงแค่สุนนะมุอักกะดะห์แต่ส่วนตัวสำหรับรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเป็นวาญิบนะครับปรากฏในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลบอกว่านะครับซะลาตุน3 ประการต่อไปนี้คุนนะละกุมตะตอวุนวะอะลัยยะฟะรออิดุ3 ประการต่อไปนี้สำหรับส่วนตัวของฉันเป็นฟารดูส่วนตัวนบีต้องทำไม่ทำไม่ได้เพราะมีความเป็นฟารดูฟารออิดุฟารดูวะหุนนะละกุมตะตอวุแต่สำหรับพวกท่านทั้งหลายมีหุกมเป็นเพียงแค่ตะตอวะแปลว่าสุนัตนะตะตอวะแปลว่าสุนนะรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็นับให้ประการหนึ่งอันนะฮรุการเชือดสัตว์กุรบันการเชือดสัตว์ในวันอีดวันตัชรีกทำกุรบัน2ละหมาดวิเตส3ละหมาดซุนนะห์ดูฮา3อย่างนี้รอซูลทำประจำแม้กระทั่งในขณะเดินทางรอซูลก็ทำฉะนั้นในมัซฮับของอิหม่ามอบีฮานีฟะห์แกเห็นว่ารอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดวิเตสไม่เคยขาดเลยแม้กระทั่งในขณะเดินทาง
แม้กระทั่งภาคไม่ได้ละหมาดในช่วงของกลางคืนสายขึ้นมาดูฮาละมาสุนัขดูฮานะเอาวิเตสมากอบอฉะนั้นของที่ขาดแล้วต้องกอบอนี่มันไม่ใช่สุนัตต้องกอบอไหมสุนัตไม่ต้องกอบอฉะนั้นในเมื่อของนี้เขากอบอนบีกอบอก็แสดงว่ามีหุกมเป็นวาญิบแต่ว่าทัศนะที่ถูกต้องตามหะดีษเมื่อสักครู่รอซูลบอกแล้วละหมาดสุนัตวิเตสสำหรับนบีนะวาญิบแต่สำหรับอุมมะเป็นสุนัตพวกเราเนี่ยมีหุกมเป็นสุนัตมุอักกะดะตอนนี้ในกรณีที่ละหมาดวิเตสมีตั้งแต่1 รอกะอะฮ์3 รอกะอะฮ์แล้วก็อะไรอีก5 รอกะอะฮ์7 รอกะอะฮ์แล้วก็9 รอกะอะฮ์ในกรณีที่เป็น1 รอกะอะฮ์ง่ายมากๆเลยละหมาดเหมือนปกตินี่แหละรอกะอะฮ์แรกนะครับตักบีรเสร็จแล้วก็อิสติฟตาห์ฟาติฮะห์ซูเราะห์รุกูอ์สุญูดใช่ไหมครับพอสุญูดครั้งสุดท้ายสุญูดครั้งที่2เสร็จแล้วนั่งนะครับนั่งท่าอะไรก็จะครูสอนแล้วนั่งท่าอะไรนั่งท่าอะไรครับลืมแล้วครูสอนครูบอกเดี๋ยววันหลังจะมาเดินดูทีละคนแล้วไม่เรียวด้วยใครนั่งตะชาฮุดไม่ถูกนั่งอิฟติรอชไม่ถูกนะหลายคนเปลี่ยนแล้วนะครับหลายคนปรับปรุงท่านั่งนะครับแต่หลายคนยังนั่งอยู่ในท่าเดิมท่าในละหมาดมีก็2 ท่าไม่ตะวัดรุกกับอิฟติรอชที่นอกเหนือจากท่านี้2 ท่านี้บิดอะห์นะครับสุนนะไม่ทำใครจะเป็นสุนนะต้องไม่นั่งนอกจาก2 ท่านี้นะครับนั่งยังไงครับนั่งท่าอิฟติรอชนะครับนั่งท่าอิฟติรอชไปเลยในมัธยมชาฟีให้นั่งท่าตะวัดรุกก็คือสอดเท้าซ้ายไปใต้ตะแคงเท้าขวาเหมือนกับรอกะอะฮ์สุดท้ายของทุกละหมาดอันนั้นมัธยมชาฟีนะครับแต่ว่านักวิชาการศาสตร์หะดีษแล้วก็นักวิชาการส่วนใหญ่ให้นั่งท่าอิฟติรอชก็คือหน้าท่าเดียวกับท่าระหว่าง2สุญูดก็คือนั่งเท้าซ้ายแบนราบไปกับพื้นใช่ไหมครับเอาหลังเท้าเนี่ยแบนราบไปกับพื้นแล้วเอาก้นซีกซ้ายนั่งทับลงไปบนท้องเท้าซ้ายนั่งทับก้นเท้าซ้ายไอ้ก้นซ้ายเนี่ยก้นซีกซ้ายนั่งทับไปบนฝ่าเท้าของก้นของเท้าซ้ายใช่ไหมครับเสร็จแล้วเอาเท้าขวาชันพื้นตั้งตรงเอาไว้เขาเรียกท่าอิฟติรอชเรียกท่าอะไรนะท่าอิฟติรอชนั่งท่านี้แล้วอ่านบทตะชาฮุดจนกระทั่งจบต้นเสร็จแล้วก็ให้สลามอันนี้คือวิธีการละหมาดตะวัวิเตสที่เป็น1 รอกะอะฮ์ละหมาดง่ายๆกรณีของละหมาดท่าแรกนี่เข้าใจแล้วทำง่ายส่วนกรณี3 รอกะอะฮ์3 รอกะอะฮ์ที่ทำได้2 วิธีที่ละหมาดเป็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือละหมาด2 รอกะอะฮ์ไปก่อนนะครับละหมาด2 รอกะอะฮ์ไปก่อนแล้วก็นั่งตะชาฮุดทีหนึ่งการนั่งตะชาฮุดในกรณีนี้ให้นั่งท่าอิฟติรอชเช่นเดียวกันนะเหมือนกับที่แรกเนี่ยตอน2 รอกะอะฮ์นั่งตะชาฮุดในท่าอิฟติรอชอันตะชาฮุดจนศอลาวาตจนจบเสร็จแล้วให้สลามเลิก1 ครั้งแล้วลุกขึ้นทำต่ออีก1 ครั้งอีก1 รอกะอะฮ์ในรอกะอะฮ์ที่3เนี่ยซึ่งเป็นรอกะอะฮ์เดียวนะครับให้นั่งท่าอะไรท่าตะวัดรุกให้นั่งท่าตะวัดรุกเพราะท่าตะวัดรุกเป็นท่าที่เหมาะที่สุดสำหรับการนั่งครั้งสุดท้ายจะไม่ลุกขึ้นทำอะไรต่อไปแล้วจะทะมัดทะแมงแล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียกว่าเรียบร้อยกว่านะแต่ถ้าจะเป็นท่าที่เราจะต้องลุกขึ้นในรอกะอะฮ์ต่อไปแบบนี้สุนัตให้นั่งในท่าอิฟติรอชฉะนั้นในกรณีแบบที่เชคทำไปเนี่ยถือเป็นวิธีที่ตรงตามสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำแบบนี้ละหมาด2 รอกะอะฮ์ก่อนนั่งอิฟติรอชเสร็จแล้วให้สลามเลิก2 รอกะอะฮ์ก่อนเสร็จแล้วลุกขึ้นทำต่ออีก1 รอกะอะฮ์แล้วนั่งท่าตะวัดรุกแล้วก็ให้สลามเลิกฉะนั้นละหมาดวิธีนี้จึงมี2 ตะชาฮุด2 สลาม3 รอกะอะฮ์มี2 ตะชาฮุดแล้วก็2 สลามเป็นวิธีที่1วิธีที่2ก็คือทำ3 รอกะอะฮ์รวดเลยนะรอกะอะฮ์ที่1เสร็จแล้วลุกขึ้นทำต่อรอกะอะฮ์ที่2พอรอกะอะฮ์ที่2เสร็จแล้วลุกขึ้นทำต่อรอกะอะฮ์ที่3นะครับมีรายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำ3 รอกะอะฮ์รวดวะลัมยัฟซิลบัยนะฮุนนะบิฟาซิลินรอซูลไม่ได้มีขั้นตอนแยกระหว่าง2 รอกะอะฮ์กับ1 รอกะอะฮ์ก็คือทำทีเดียวรวดเลยแล้วรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปนั่งตะชาฮุดครั้งสุดท้ายในรอกะอะฮ์ที่3ในนั่งในท่าตะวัดรุกนั่งสอดเท้าไปใต้ตะแคงเท้าขวาอันตะชาฮุดจนกระทั่งจบต้นแล้วก็ให้สลามอันวิธีที่เป็น3 รอกะอะฮ์เนี่ยทำได้2 อย่าง
นะ2รอกาต2สลาม3รอกาต1ตะชาฮุดแล้วก็1สลามวิธีที่อัฟฎอลคือวิธีแรก2รอกาตให้สลามทีหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นทำต่ออีก1รอกาตแล้วก็ให้สลามเลิกวิธีนี้เป็นวิธีที่นักวิชาการในศาสตร์หะดีษส่วนใหญ่เลือกเลยนะเพราะไปสอดคล้องกับหะดีษของรอซูลที่บอกว่าศอลาตุลไลลิวันนะฮาริมัตนาละหมาดซุนนะห์ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็แล้วแต่ส่งเสริมให้ทำทีละ2แบบนี้อันนี้เป็นอะไรเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนักวิชาการสลัฟเลือก2สลาม2ตะชะฮุดนะเหมือนกับที่เชคทำเนี่ยเป็นวิธีที่อัฟฎอลนะกรณีที่เป็น5รอกอะฮ์ล่ะกรณีที่เป็น5รอกอะฮ์5รอกอะฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดทีเดียวรวดเลยละหมาดทีเดียวรวดเลย5รอกอะฮ์ไปให้สลามในรอกอะฮ์สุดท้ายตะชะฮุดรอกอะฮ์สุดท้าย1ลุกขึ้นต่อ2 2ลุกขึ้นต่อ3 3ลุกขึ้นต่อ4 4ลุกขึ้นต่อ5พอ5ปุ๊บนั่งตะชะฮุดแล้วก็ให้สลาม5รอกอะฮ์อีกตะชะฮุดเดียวสลามเดียวในกรณีที่เป็น7รอกอะฮ์กับ9รอกอะฮ์รอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับทำ1ลุกขึ้น2 2ลุกขึ้น3 3ลุกขึ้น4 4ลุกขึ้น5 5ลุกขึ้น6พอ6แล้วรอซูลุลลอฮ์ก็นั่งตะชะฮุด1ครั้งตะชะฮุด1ครั้งแล้วให้สลามเลิกแล้วลุกขึ้นทำต่ออีก1รอกอะฮ์กลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็น7รอกอะฮ์กี่ตะชะฮุด2ตะชะฮุดใช่ไหมครับแล้วก็2สลาม9ก็เหมือนกันตอนนี้ทัศนะของนักวิชาการอีกทัศนะหนึ่งบอกว่าถ้าทำแบบนั้นก็ได้นะทำแบบนั้นก็เป็นสุนนะแต่ถ้าจะทำทีละ2ได้ไหมได้ก็ไปอาศัยวิธีที่ทำในรอกอะฮ์ในละหมาดประเภท3รอกอะฮ์มาเทียบนะก็คือ2ให้สลามที2ให้สลามที2ให้สลามทีกลายเป็น6รอกอะฮ์3สลาม6รอกอะฮ์3สลามพอรอกอะฮ์ที่7ก็ละหมาดรอกอะฮ์เดียวเป็นเอกเทศใครจะละหมาด9รอกอะฮ์ก็4ตะชะฮุด8รอกอะฮ์4ตะชะฮุด4สลามเสร็จแล้วรอกอะฮ์สุดท้ายก็ลุกขึ้นทำอีก1รอกอะฮ์เป็นเอกเทศทำได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าที่อัฟฎอลก็พยายามให้มันตรงตามสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้มากที่สุดนะแต่ว่าในคืนไลลาตุลกัดรแบบนี้นะครับหรือว่าในช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนผมอยากให้เรารักษาสิ่งที่เป็นมาตรฐานของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอาจารย์นั้นมัดเคยอธิบายแล้วอาจารย์ไม่เคยอธิบายแล้วผมก็อธิบายแล้วนะครับว่านี่แหละที่เรายืนละหมาดจนกระทั่งเสร็จละหมาดไปพร้อมๆกับอิหมัมเนี่ยนะครับเราจะได้ผลบุญเทียบเท่ากับเรายืนละหมาดทั้งคืนเลยนะครับมันพร้อมมาอามัลอีมานใครที่เข้าละหมาดพร้อมกับอิหมัมนะครับยืนละหมาดไปพร้อมกับอิหมัมฮัตตายอนซาริฟจนกระทั่งอิหมัมเลิกละหมาดเราก็เลิกไปพร้อมกับอิหมัมโฮซิบะละหูอัจริกิยามีไลละจดเป็นผลบุญให้เท่ากับละหมาดทั้งคืนเลยเนี่ยละหมาดแค่4 ทุ่มเนี่ยเลิกไปบ้านไปนอนสบายเลยได้ผลบุญเท่ากับละหมาดทั้งคืนเลยบางแล้วแต่ถ้าเราละหมาดพร้อมอิหมัมนะพร้อมอิหมัมแล้วอยากจะเอากลับไปละหมาดที่บ้านต่อเอากลับไปละหมาดที่บ้านต่อจะไปตะฮัจญุดจะไปกิยามุลเลนจะไปเรียกอะไรก็แล้วแต่ได้ผลบุญเท่ากับละหมาดทั้งคืนไหมไม่ได้เพราะรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวางเงื่อนไขว่าต้องละหมาดแล้วเลิกไปพร้อมกับอิหม่ามเลิกก่อนอิหม่ามไม่ได้เลิกไม่เหมือนอิหม่ามก็ไม่ได้เห็นไหมครับฉะนั้นพอเราไม่ตรงกับสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ต้องมาหาวิธีหาทางออกหลายคนเนี่ยพี่น้องสังเกตไหมแต่ของเราเนี่ยจะไม่เคยเห็นแล้วช่วงหลังเนี่ยเมื่อก่อนนี่ผมมาใหม่ๆยังเคยเห็นพอละหมาดซุนนะห์วิเตรพร้อมกับอิหม่ามเสร็จแล้วทำไงครับเขาเนียด4เขาไม่ละกันไม่เนียด3เท่ากับอิหม่ามเขาจะเนียดเท่าไหร่เนียด4พออิหม่ามให้สลามเขาลุกขึ้นทำต่ออีก1รอกอะฮ์มันจะกลายเป็นละหมาดวิเตรไหมไม่วิเตรแล้วเพราะมันเป็น4รอกอะฮ์เสร็จแล้วเขาก็ไปต่อที่บ้านพอไปต่อตะฮัจญุดอีก8อีก10แล้วก็ไปละหมาดวิเตรอีก1กลายเป็นอะไรกลายเป็นละหมาดที่บ้านอีก4อีก8อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปวิเตรปิดที่บ้านไอ้ที่มัสยิดไม่ใช่วิเตรเขาก็พยายามจะทำให้ถูกแล้วแต่ว่ามันยิ่งอะไรยิ่งห่างจากรูปแบบการปฏิบัติของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปคิดทำโน่นคิดทำไอ้นี่แบบนี้เพื่อให้ได้ละหมาดเยอะๆซอฮาบะห์ของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็อยากจะละหมาดเยอะเขาก็เคยบอกแบบนี้แหละกับรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ฮัลลับฮัลนับตัดนับฟัลตะละนายารอซูลุลลอฮ์รอซูลครับท่านน่าจะนำเราละหมาดสุนนะให้เยอะกว่านี้อีกหน่อยรอซูลน่ะละหมาดกลางคืนเนี่ยบางทีละหมาดนานจนกระทั่งซอฮาบะห์กลัวจะกินข้าวโซโฮไม่ทันแต่ซอฮาบะห์อยากจะละหมาดยันโน่นเลยรอซูลน่าจะนำเราละหมาดให้มันนานให้มันดึกหน่อยรอซูลบอกไม่ต้องดึกหรอกใครละหมาดพร้อมกับอิหม่ามแล้วเลิกไปพร้อมกับอิหม่ามไม่ได้ก็แล้วกันได้ผลบุญเท่าทั้งคืนเลยแต่ไอ้เลิกก่อนหรือทำไม่เหมือนอิหม่ามได้ไหมครับผลบุญนี้ได้ไหมครับอัดฮาได้ไหมครับอัดฮาไม่ได้ชะดิษเราว่าได้ไหมไม่มีใครว่าได้เลยแล้วทำไมคนที่ทำแบบนั้นจึงเข้าใจว่าได้ไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ตรงตามมาตรฐานตามลักษณะพิธีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเอาไว้คงใช้ระยะเวลาในการพูดคุยกับพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับแต่อย่าลืมนะดุอาเราก็คาดหวังว่าในคืนที่เป็นคืนที่เลข23แบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโอกาสเป็นคืนไลลาตุลกอดร์ก็อย่าพลาดดุอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะอฟุอันนีอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะอฟุอันนีอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะอฟุอันนีนะครับอะกูลุฮาซันกอลอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินคุลลิซัมอินนะฮุวัลกอฟูรุรรอฮีม